ดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บัตรทีชาแนลจ้าเย้จากคอนเทนต์นี้นะครับเป็นการรีแคปนะครับ A Dog and a Plane นะครับ EP 6เนาะครับหมาเห่าเครื่องบิน EP 6จ้าอืมดูไปแล้วก็มีความสุขไปก่อนอื่นนะครับที่เราจะพูดไปคุยกันในรีแคปนะครับต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกนแล้วโอนเลยสแกนแล้วโอนเลยกับตรงนี้นั่นเลยจ้านะครับหรือว่าการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์ก็ตามแต่ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากไปกว่านั้นอย่าลืมนะจ๊ะทุกคนจิม MTV เนาะแหล่งใช่บันเทิงแหล่งบันอืมเทิงที่ไม่ใช่สถานที่แหล่งบันอืเทิงที่มมันเป็นแบบว่าหับของคอนเทนต์ที่มันดีๆแบบนี้โอเคอืมกับการรีแคปของพวกเราเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไปเลยจ้าเริ่มเลยอันเริ่มอ่ะเลย อืมฉันขอพูดถึงแฟนฉันก่อนเออแฟนคนแรกก่อนอุ๊ยมีหลายคนแฟนคนแรกก่อนเออเอาอย่างนี้คือจริงๆแล้วว่าพี่รู้สึกว่าวันนี้นะมันเหมือนกับจะบอกว่าไงดีมันจะมีความแบบเรโทรเบาๆสำหรับความเป็นซีรีส์วายเนาะด็อกเตอร์เนาะถ้าเราจะพูดถึงเนาะอืมพล็อตที่มันเป็นแบบอารมณ์เหมือนประมาณว่าอ่าแก้วหน้าม้าอารมณ์แบบเนี้ยคือมันมีความแบบว่าฉันจะต้องแบบมีมีเธอเป็นไอดอลเนี่ยหรอกปะอืมมีเธอเป็นไอดอลแล้วฉันก็จะต้องแบบว่าโอ้ตายแล้ว ไอเปลี่ยนเพลดอลไม่ชอบงให้มันดูดีฉันอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วกลายมาเป็นแบบไอดอลสุดฮอตอะไรอย่างเงี้ยฉันแบบแก้วน้ำม้าอย่างเงี้ยฉันเลยต้องทำทุกอย่างเพื่อให้แบบว่าให้เหมาะให้ครูอะไรอย่างเงี้ยมันอืเป็นมมันเป็นซับพล็อตเนอะของคู่รองด้วยแล้วก็รวมถึงซับพล็อตของตัวเรื่องด้วยที่เขาเอามาครอบเนอะเอาตัวนี้มาครอบอะไรอืมเงี้ยถามว่าคือดูแล้วกรี๊ดแล้วหวีดไหมดูแล้วกรี๊ดแล้วหวีดเพราะมันดูแล้วรู้สึกอุ้ยตายแล้วน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบ เอาตรงๆอันนี้มันเป็นพล็อตที่แบบว่าขายกี่รอบก็ดูช่ำสำหรับความเป็นวายอืมเอาตรงๆเพราะมันดูรู้สึกว่ามีความเป็นแบบไอดอลจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าส่วนตัวพี่ติดเรื่องวิธีการนำเสนอวิธีการเล่น คือเรื่องพอมันมาด้วยไดนามิกแบบเนี้ยคือพี่รู้สึกว่ามันต้องการความย้อมฉ่ำให้กับเรื่องที่มันแบบว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพล็อตแบบเนี้ยมันเป็นพล็อตที่มันจะทำให้แบบหัวใจฟูมันจะทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบอุ้ยตายแล้วมันน่ารักจังเลยอุ้ยตายแล้วมันหวานจังเลยแล้วในที่สุดพี่เขาก็รับรักใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอืมอืมแล้วเขาก็ไปทวิสต์เนอะว่าเขาไม่ได้เป็นรับรักอย่างเดียวคือเขากลายมาเป็นพี่คนนั้นขอโอกาสด้วยซ้ำ อืมเนื้อว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวตอนเนี้ยคือมันน่ารักดีแต่ว่าวิธีการนำเสนอมันจะมีทั้งช่วงตอนที่ไม่รู้นะว่ามันเป็นการจังหวะของคู่กับจังหวะการเข้าคู่การแสดงของนักแสดงระหว่างม่อนกับริวหรือเปล่าอันนี้อันที่หนึ่งเพราะอย่างเช่นแบบว่าตอนที่พอจูบเสร็จปุ๊บก็แบบซ่อมก๊อกน้ำไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจังหวะหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันดูอืดไปหรือว่ามันดูช้าไปแต่ว่าจังหวะมันดูไม่คอมเมดี้เหมือนตอนที่เรื่องเขาเล่าเหมือนตอนที่โทนเรื่องทั้งหมดมันเล่าเนกอะว่าโทนเรื่องทั้งหมดมันเล่าแบบคอมเมดี้มันโชะบัดบิดดึงบัดบิดดึงอะไรอย่างเงี้ยปัดบิดดึงอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมพี่ว่าไอ้ตัวตอนซีนนั้นมันดูจังหวะมันแปลกแปลงส่วนตัวพี่นะแล้วมาประกอบกับตอนที่สนามฟุตบอลโรงเรียน คือโลเคชันมันกำลังย้อนพาเราทุกคนไปในความทรงจำของตัวละครแต่วิธีการเล่นของริวส่วนตัวพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับริวไม่ได้อยู่กับเซตอันนี้เราคุยตรงๆเลยนะคือริวเหมือืมอนริวไม่ได้อยู่กับเซตเหมือนกับว่าเหมือนริวมาเพื่อพูดบทพี่รักริวนะลูกไม่ลูกพี่รักริวนะแต่พี่ก็ต้องคุยเพราะว่าคือตัวละครคือพี่ไม่เห็นตัวละครในนั้นน่ะพี่เห็นนักแสดงหนึ่งคนกำลังพูดบท อันนี้พูดตามตรง คือเราไม่เห็นว่ามันจะมีอดีตในหัวน้อง อดีตในดวงตาน้อง เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้พาเราย้อนกลับไปอดีตเขาไม่ได้พาไป แล้วอืมเราไม่เห็นความรู้สึกที่มันแบบว่าเป็นสถานที่ที่เขาเขารู้สึกว่าเขาต้องฮึดหรือมันคือสถานที่ที่มันเป็นสถานที่สร้างปมมันสำคัญนะสำหรับตัวละครสำคัญนะที่เรามันจะโอ้โหแล้วย้อนกลับมาหากลับมาพร้อมกับคนที่เรารู้สึกดีคนแรกด้วยหนักเลยนะอืมคือเราไม่เห็นสภาวะของตัวละครตัวตัวเวหา อืมคือก็เลยรู้สึกแบบเสียดายอันนี้พูดตามตรงว่าเสียดายแล้วรู้สึกว่าแบบไอ้ตัวพอมันเป็นเรื่องราวแบบเนี้ยวิธีการนำเสนอแบบนี้ปุ๊บมันกลายมาเป็นว่า
จากเดิมที่มันจะทำให้หวานเป็นแบบเป็นฉ่ำซ้ำสองอ่ะฉ่ำยิ่งกว่าฉ่ำเพราะว่ามันมีการเอาพล็อตเก่าๆมาใช้แต่ว่ามันมีการทวิสต์พล็อตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยให้แบบกลายมาเป็นแบบตัวพระเอกที่เรากลายมาเป็นแบบลับลักไม่ใช่กลายมาเป็นพระเอกอ่ะกลายมาเป็นคนขอโอกาสเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันหายแล้วมันทำให้เราห่างกับเรื่องเยอะเลยแต่ว่าไอ้ที่มันยังมีมาทำให้เราลิงเกจของมันอยู่ก็คือวิธีการเล่าเรื่องและพล็อตของมัน สำหรับพา insert ร์ทนี้ ของอืมดีเข้า อื มาม อย่างเงี้ยนะแบบสำหรับพล็อตนี้นะตอนนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่า เอ๊ะมันมีคำถามแหละว่ามันเกิดอะไรแบบไหนยังไงขึ้นแต่พี่เชื่อว่าน่าจะมีคำตอบด้วยในตัวของตัวทุกคนเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะก็เลยแค่อยากมาชวนคิดชวนคุยเฉยๆกับภาพนี้ของพาร์ทนี้นะครับ อืม ส่วนแฟนพี่คนหนึ่ง เขินเนี่ยเว้ย น้องบันนี่ใช่ไหมน้องบันนี่เอจะบอกว่าไงดีอ่ะโดยจริตเฟมินีนที่อยู่ในร่างของนึกออกปะอืมคือช่วงต้นอีพีจริตเฟมินีนมากนะที่สุดนะผมแบบยาว5 เมตรนี่บอกไงแบบเป็นเฟมินีนมากวิธีการสะบัดการชายการเอื้องการเยื้องการย่างมันดูรู้สึกแบบเอาตรงๆนะมันน่าตบดัดจน่าหริยิกตอะไรอย่างอืเงี้ยมมันดูรู้สึกแบบแต่มันมีความน่ารัก อืในม ในรูปในทีนั้นน่ะมันก็เลยกลายมาเป็นวิธีการเล่นมันดูแล้วรู้สึกแบบกระมิดกระเมียนแบบกำลังพอดีดูไม่แบบอืมว่าหูน่ารำคาญสายตาอะไรจะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมกับแบบอืมอืมเล่นอะไรขนาดนี้ว่าหมายความว่าแบบไม่รู้เรื่องเลยไม่เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมมันอยู่ในระยะกำลังสำหรับพี่มันอยู่ในระยะกำลังพอดีหวานอ่ากำลังแบบว่าหน้าหมันเคี้ยวกำลังหน้าอืมเข้าไปแล้วแบบฟัดอะเนี่ยว่าแบบเหมือนอืมแบบเราเห็นเด็กแก้มอยู่แล้วอยากแบบเข้าไปงุ้ย อืมโลกอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เดียวกันกับอารมณ์นั้นก็คือแบบอยากเข้าไปใกล้อยากเข้าไปแบบมอบความรู้สึกดีๆให้อะไรอย่างเงี้ยพอเขาเห็นแบบภาพอืมตอนนั้นเนอะเราก็รู้สึกว่าเป็นคือในในอีพีเนี้ยพี่ว่าตัวละครน่ะมันมีความจะบอกว่าไงดีสับสนในสภาวะทั้งความรู้สึกของตัวเองแล้วก็การตัดสินใจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่มีเพื่อนดีเพื่อนก็ฉีดยาเก่งเอาเลยนู่นเลยเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วอืมก็ประกอบกับคือมันมีตัวเร่งปฏิกิริยาในตอนท้าย EP ที่อืมเขาเอาคุณแฟนเก่าเข้ามานั่งพี่ไลอ้อนพี่ไลออนพี่อืมไลออนมันนั่งคุกเข่าขอแต่งงานซึ่งมันเป็นความฝันของคนคนหนึ่งมันเป็นดรีมเนาะคือตอนอืเนี้ยมมันคือถ้าเทียบพาร์ทเนี่ยอันนี้มันพี่รู้สึกว่ามันเป็นภาพความฝันอะภาพความอืมความฝันแบบเป็นไอเดียลิสติกอะเป็นไลฟ์ที่เป็นไอเดียลิสติกทั้งของตัวเวหาเองที่เขาอยากแบบ อืมกรูมอัพขึ้นมาใช่ไหมเพื่อจะไปแบบว่าเป็นแบบไปเท่าพี่เขาให้ได้แบบเหมาะควรอืกับพี่คนนั้นมและหันมามองฉันให้ได้กับอีกคนหนึ่งคือแบบว่าฉันอยากแบบดีพร้อมจนมีคนมาคุกเข่าขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบอืมไอเดียลิสติกเนาะความเห็นส่วนอืมตัวพี่เนาะมันเป็นพาที่เข้ามาจับแล้วมันพี่ว่ามันเสมอกันเนาะแต่คนหนึ่งเนี่ยมันเจอภาพความจริงแบบหนึ่ง กับอีกคนหนึ่งเขาก็เจอภาพความจริงอีกแบบหนึ่งคนนั้นคือเขาได้คนเดิมเนาะเขาอืมได้พี่อัคคีคนเดิมเนาะแต่พี่อัคคีคนนั้นกลายมาเป็นใครขอโอกาสอะไรเงี้ยแต่คนเนี้ยเขาได้ความสบายใจคันนี้แต่ได้ความสบายใจกลับมาคือเขารู้แล้วว่าเอาเข้าจริงแล้วคนที่เขาใฝ่หาไขว่คว้ามาโดยตลอดมันกลับกลายเป็นไม่ใช่ความสุขของชีวิต อืมเออแค่คนง่ายๆเรียบง่ายธรรมดาที่ทำให้เขายิ้มได้ต่างหากอันเนี้ยเขาถึงจะเรียกว่าความสุขของชีวิตแล้วต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างเจอมันอืก็เลยกลายมมาเป็นความรู้สึกแบบว่าไอ้พวก idealistic life อ่ะมันมีไว้ให้แบบว่าทำตามฝันแต่เอาเขาจริงแล้วว่าตามความฝันมันคือความฝันไงมันก็คือแค่ความฝันอืมแต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณสามารถเดินได้หายใจได้ยิ้มได้มีความสุขและหัวเราะได้ อาจจะไม่ใช่ความฝันของคุณก็ได้อาจจะเป็นคนข้างๆคุณในปัจจุบันก็ได้มันก็รู้สึกแบบสำหรับพี่แบบมันดูแล้วถ้าเอาธีมมาเล่นเอาวิธีการเล่นแบบนี้มาคุยอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่า EP เนี้ยมันตอบโจทย์แล้วว่ามันมีอืมโจทย์ตัวนี้ขึ้นมานะแล้วมันมีเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟังนะแล้วมันมีคนเหล่านี้เป็น messenger ส่งสารให้เรารู้นะอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าอันเนี้ยพี่โอเคพี่ชอบแหละน่ารักแดดอืมประมาณนี้ของพี่ใช่ก็แต่พี่ปอนเลยแล้วกันก่อนบายลุยที่จะโยนไปให้หนูหน้าแต่นิดนึงก็เรื่องการแสดงของนิววี่อะไรผมว่า
มันทำให้เชื่อว่าเขาเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกับน้องกระปุกอ่ะใช่คือมันเป็นคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันอ่ะมันต้องมีจริตจักร้านที่มันเหมือนกันอ่ะศีลต้องเสมอกันอ่ะอันนี้เขาดูเลยว่าสองคนนี้น่ะเขาเป็นเพื่อนกันที่สนิทกันมากรู้ใจกันแค่ว่าปากปุ๊บฉันก็รู้หมดแล้วเรื่องของแกไม่ต้องบอกเรายังรู้เลยว่าแกก็ชอบเขาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือกิจกรรมมันเหมือนกันอ่ะมีความเป็นของนิววี่อ่ะในถูเรื่องเนี้ยกถูกตอนเนี้ยที่เล่นกระปุกอ่ะมันเสมอกัน ซึ่งมันก็เราก็แบบว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับตอนของอาคีกับเวหานะที่เราอืมรู้สึกว่าเวหามันหายไปตอนอืมที่เขาเจอกับอาคีแต่อืมนิววี่ตอนที่เขาเจอกันกับเพื่อนตัวเองเนี่ยปุ๊บเนี่ยถ้าเราเชื่อได้ว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนกันจริงๆสนิทอืมกันจริงๆรู้ใจกันจริงๆพันกันด้วยอืมเออมันทำการแสดงมันทำให้เราเชื่อจริตจักร้านที่มีคบเพื่อนในกระปุกจะไม่มีจริตจักร้านเหรอมันก็ไม่ได้มันเพื่อนกลุ่มเดียวกันมันก็มีอะไรที่มันเสมอกันบ้างก็แบบการแสดงเขาลงตัวของใช่ตัวของนิววี่กันแบบว่าใส่ตัวละครเพื่อนเข้ามาก็เชื่อว่านี่แหละเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันจริงๆแล้วส่วนของเตตะวันเหรอเตตะวันอีพีนี้ก็น่ารักมากน้องเขาแบบมุมแบบที่ไม่รู้สิไม่ไงก็แฟนนะพี่ปอนนะก็ต้องบอกว่านะต้องเชียร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ยังไม่ได้รู้สึกว่า พูดอะไรเลย ก็ติดตามเจตวันตั้งแต่แบบบทพีทเก้าอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกๆมาเลยเนาะตั้งแต่เขาเล่นคู่กันกับนิวี่เรื่องแรกจนเรื่องทุกเรื่องก็ติดตามมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาก็เชี่ยวชาญในการแสดงมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเรื่องนี้มีการที่เล่นบทการแสดงหลายๆเลเยอร์ที่มันแตกต่างกันตัวละครต้องมีความต้องว่าคอมเมดี้ดราม่าบ้างเศร้าโศกบ้างอะไรบ้างเนี่ยรู้สึกเห็นการเติบโตทางด้านการแสดงของเขาแล้วก็เออ เชื่อว่าเขาเป็นพี่โตโต้ได้อะทั้งที่มีบางมุมเหมือนกันนะที่เรามองเห็นว่านี่คือเตตะวันแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ใช่เตตะวันไม่ใช่คนแบบนี้ไม่ได้พูดแบบนี้เขากระโดดลงไปเล่นจนทำให้เชื่อว่าเนี่ยเขาเป็นเอ่อพี่โตโต้ผู้ภัยคนนี้จริงๆพี่โตโต้จริงๆเนาะแล้วก็นั่นแหละพี่ขอแต่แตะพี่ขอแตะน้องโอบแล้วกันการแสดงของด็อกเตอร์นิดนึแต่งได้ของได้ของได้ไม่ของด็อกเตอร์ของแฟนด็อกเตอร์นิดนึงคืออย่างได้ งี้คืออย่างงี้คือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเด่นชัดมากว่าเตตะวันมีการดีไซน์ตัวละครที่อืมชัดเจนแล้วก็มีการแบบอ่าจะบอกว่าไงดีทำกันบ้านค่อนข้างหนัก อืมส่วนตัวพี่รู้สึกว่าพอถ้าสมมติว่าเตเป็นคนทำงานอะไรด้วยความเต็มที่อยู่แล้ว แต่พอมันมีแพชชั่นเรื่องการแสดงเข้ามาพี่รู้สึกนะว่าแบบว่าเตสัมอืมผัสเรื่องการแสดงได้มากขึ้นแล้วก็มีแพชชั่นการแสดงมากขึ้นอะไรเงี้ยพอมันมีแพชชั่นเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยมันเลยทุ่มกับการที่จะอืมไปหาคาแรคเตอร์ไปหาวิธีอืมการเล่นไปหาลมหายใจไปหาท่าที่มันเป็นแบบว่ามันถ้าเป็นโตโต้มันจะเป็นท่านี้เปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยอืมอารมณ์เดียวกันท่าทางอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เตตะวันอาจจะเป็นแบบหนึ่งโตโต้อาจอืมจะเป็นแบบหนึ่งแต่ว่าวันเนี้ยเราพอมันมีคาแรคเตอร์ดีไซน์อย่างชัดเจนปุ๊บเนี่ยมันทำให้เห็นนักแสดงน้อยแต่มันทำให้อืมเห็นคาแรคเตอร์นั้นเยอะใช่พี่ก็รู้ใช่สึกว่ามันมีความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดกับผลงานที่ใช่ใช่ผ่านๆมาเห็นแหละอืมว่าผลงานที่ผ่านๆมาดีขึ้นมากอะไรเงี้ยแต่ดูเหมือนเรื่องเนี้ยจะทำการบ้านเยอะ เพราะว่าเองมันห่างจากตัวเขามากอืมๆ เขาจะต้องอืมทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่ถนัดเลยมอืมากๆ ความแบบนั่งวิธียืนอะไรเงี้ยเอนะใช่เสียบัตรจ้างที่จะต้องออกไปอืที่ม1 2 3อะไรอย่างเงี้ยมัใช่นไม่ใช่เป็นตะวันที่สุดอะไรอย่างเงี้ยถูกเดินต้องออกไปแล้วเลยค่ะที่นึกออกไหมเต้นกับน้องกระปุกจะเอไปเต้นอย่างนั้นอ ไม่ได้เพราะเตตะวันเต้นท่อมจังหวะทุกเพลงจะแบบเออไปลีดแบบเขาเต้นก็อืไม่ได้มเพราะเต้นตะวันต้องแบบยืนหัวเราะคนอื่นเต้นอะไรอย่างเนี้เป็นต้นอออะไรอย่างเงี้ยอืมคือเรารู้สึกได้ว่าเอ้ยมันมีมันมีการดีไซน์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าโตโต้เล่นโดยเตตะวันอืมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เตตะวันเล่นเป็นโตโต้อะไรอย่างเงี้ยมันอืเห็นมมันเห็นผลลัพธ์ของเขามาลีดเขาอะไรเงี้ยพี่รู้สึกดีชมนะคะเตตะวันชื่ดีนชม ดีแล้วก็ขอปิดก่อนแล้วกันนูน่าแล้วก็ยกข้อต่อให้นูน่าเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยก็ขอทำตัวก่อนจะปิดเป็นพี่อ้อยพี่ชอตนิดนึงตรงที่ว่าเรื่องของคุณโอบและคุณไลออนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราเป็นตัวจริงเขาก็คงจะไม่ทิ้งเราไปตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นหนูทำถูกแล้วลูกที่ไม่กลับไปใช่ไหมแรงมาเพราะถ้าเราเป็นกจริงไหมล่ะถ้าเราเป็นตัวจริงของใครเขาคงไม่ทิ้งเราไปตั้งแต่แรกนี่ที่เราทิ้งเขาทิ้งเราไปแสดงว่าเราไม่ใช่ตัวจริงตั้งแต่เริ่มต้นขออนุญาตนั่นแหละ ขออนุญาตทำตัวเป็นทนายจำเลย
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะมีเป็นจัดตัดสินเอให้ อเออเออคืออย่างนี้ไม่ได้ขอความแบบเห็นใจว่าแบบว่าอย่าตัดสินฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อืขอมอืมพื้นที่ให้กับความเป็นมนุษย์บ้างให้มีความผิดอืมพลาดได้บ้างอย่างอืมน้อยความเป็นมนุษย์อ่ะมันไม่เดินด้วยแบบไม้บรรทัดทางศีลธรรมตลอดเวลาหรอกในเรื่องจริงอะไรอใช่จริงย่างเนี้ยแต่บางทีอืมความโง่เขลาความขาดอืมเขลาความเปราะบางของความเป็นมนุษย์ที่มันไม่สามารถละความอยากอะไรอย่างเงี้ยลงไปอืมอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำลายเรื่องราวของชีวิตบางคนได้เพียงแต่ว่าเองถ้าเข้มแข็งพอที่จะให้โอกาสเขาชีวิตเราก็จะเข้มแข็งขึ้นเช่นกันแค่นั้นเอง อืมได้แต่มาเวลาของจัสละค่ะ สั้นโจโตโต้ต้องๆไม่คู่จัดใครกันกับแต่แค่อืมบอกว่าอืมทั้งสองคนนี้พูดอะไรก็บอกนิสัยของทั้งสองคนนั้นค่ะ แรงมากฉันไม่ได้เป็นคนเจ้าแรชู้แต่ฉัการจะนเป็นคนงมากหนูนา พูดอะไรคิดอะไรได้นั้นมาจากประสบการณ์ชีวิตค่ะ เอาหมายความว่าฉันเป็นคนให้โอกาสคนโอเคเออเออ ส่วนฉันถูกทิ้งค่ะ คิดเอาเอง อันนี้เขาพูดจากประสบการณ์เหรออ๋อประสบการณ์ส่วนตัวใช่ไหมโอเคอะไรโอเคอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะหนูหน้าต่อเอ๊ะต่อละ หนูจะพูดอะไรดรจบไหมจบยัง จบแล้วมีอะไรจะจบแล้วเติมไหมเห็นด้วยกับทั้งพี่ปอนแล้วก็ดรในส่วนของเรื่องการแสดงทั้งหมดคือมันเราเห็นชัดเจนมากจริงๆไม่ใช่แค่ชัดเจนแต่ EP นี้ตั้งแต่แรกอืมนะทุก EP มาเราเห็นการความสินเสมอของการแสดงของคู่อืมเตนิวก็ดีหรือชอบมากๆก็คือนิวบี้กับน้องกระปุก อืมจริตสาวที่แบบว่าอยู่คนเดียวก็ผมยาวอยู่แล้ว แล้วพออยู่อืมกับกระปุกปุ๊บถักเปียสองข้างก็ได้ มีหมาโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยเออมากแบบว่าแบบมีความเนอะจุกจิกจุกจิกเพื่อนสาวจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมมันเห็นภาพแบบว่าเพื่อนที่สนิทกันจริงๆอ่ะพูดกระปุกพูดว่านิววี่เป็นไงกระปุกพูดว่าคณิตเป็นไงคือเชื่อ อืมอืมแต่ทำไมฉันเอาชื่อจริงกับชื่อเราทำไมเอาเป็นว่าสองคนเนี้ยคือแบบเล่นเราเชื่อเคอืมมีดีในความเป็นเพื่อนแล้วจังหวะคมทั้งคู่เหมือนกันรับอืมส่งโบกปลาแล้วขำป๊อบชอบตรงนี้ส่วนอีพีนี้ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของวิธีการนำเสนอเนาะความคอมเมดี้ก็ยังอยู่คมยังอยู่ชัดอยู่อืมแล้วก็ขำแล้วขำได้อีกอืมว่าขำแล้วขำได้อีกแล้วก็ยังมีขำต่อไปได้อีก อืมอืมอย่างซีนที่บอกว่าขับรถแต่งเอเจนต์นะเอออืมเอเจนต์เอเจเอนต์มาเจนปุ๊บใช่ป่ะวิธีการโชว์แบบว่ามาดแบบว่านั่งเกาะรถเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยแล้วในขณะที่ตัวคณิตเองรีแอคกลับแบบมันได้อะการรีแอคกันพร็อพเพิบทุกอย่างแล้วพอไปต่อที่ร้านอย่างเงี้ยคาราโอเกะขึ้นนี้ก็อืมขำแล้วพอฝนตกปุ๊บแล้ว เอาร่มเอน่าอกลัวมากคือเออแบบถ้ามาร่มไซส์เล็กนะจะไม่ขำแต่อืมคืออันนี้เล่นใหญ่มาแล้วจะมาเจอร่มไซส์ธรรมดาไม่ได้หรือจะอืวิ่งมมาแล้วแบบเอาเสื้อมาคลุมแบบมิวสิกวิดีโอก็จะได้แบบหนึ่งแต่ก็จะไม่ขำแล้วก็มันมาเราเจอร่มใหญ่อ่ะมันอืมแบบมันใหญ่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 ขึ้นไปอ่ะคืออันเนี้ยมันอืมเป็นสเต็ปของการถ้าเกิดจะมาคอมเมดี้โบ๊ะบาแบบเนี้ยมันต้องไปแบบนี้อืมไม่งั้นอันที่สามจะแปลกเพใช่ราะหนึ่งใช่กับนี้สองไปแล้วสามมันก็ต้องขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยอืมในในทุกอนูของความคอมเมดี้หรือแบบเวลาการเข้าหน้าแล้วก็ซูมเข้าไปอย่างเงี้ยมันต้องมาจังหวะแบบนี้เราถึงจะขำแล้วขำต่อแต่สิ่งที่ชอบเป็นมากกว่าจังหวะของคอมเมดี้เพราะว่าเราเริ่มเห็นมาสไตล์ชัดแล้วเขามีความคมตรงนี้ละคือในความคอมเมดี้เขาไม่ได้ทิ้งเส้นเรื่องแล้วก็ไม่ได้ทิ้งอารมณ์ของตัวนักแสดงที่เขาค่อยๆเติบโตด้านความรู้สึกไปด้วยกับความคอมเมดี้แล้วไปกันได้อย่างอืมอย่างตัวคณิตอย่างเงี้ยอ่ะอย่างซีนเนี้ยเปิดมาปุ๊บใช่ไหม เสร็จธุระแล้วก็ไปสิอะไรเงี้ยอ่ะอืมเตะส่งประมาณนี้ใช่ป่ะแต่ในความที่เอาออกไปจากชีวิตอะเราก็รู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้รังเกียจหรือเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้เกลียดคนคนเนี้ยอืมแต่ว่าเหมือนกับเนี่ยเหตุผลของความฉันยังอยากโสดขอใช้ชีวิตโสดก่อนฉันขอคิดก่อนมากกว่าที่แบบเออบวกกับตัวข้อมูลที่เราได้มาจากเพื่อนสาวเนาะก็แบบอืมแกทำได้เหรอคนอย่างแกเนี่ย
เทใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันบอกอืมความรู้สึกบอกคาแรคเตอร์บอกเหตุและผลว่าทำไมตรงนั้นมันเริ่มแบบนั้นแล้วมันไปจบที่จูบตรงรถไฟเอออืมแต่ชอบความที่เขาค่อยๆสร้างให้เราเห็นความรู้สึกของตัวคณิตเพราะว่าอย่างตัวโตโต้เนี่ยเราเห็นชัดอยู่แล้วมาอืมเป็นอืมเส้นยังไงเส้นอย่างนั้นแล้วมีแต่เพิ่มใช่ไหมแต่ของคณิตเขายังมีอย่างนี้บ้างนิดหน่อยแต่อีพีเนี่ยเราก็เห็นเขาค่อยๆเพิ่มเหมือนกันจากการที่แบบปฏิเสธเสร็จปุ๊บ พอเพื่อนมาแหมไม่นู่นไม่นี่หรอกปฏิเสธปากแข็งแต่ชวนมาวันเกิดอืมอ่ะชวนมาวันเกิดเสร็จจริงๆแล้วก่อนชวนมาวันเกิดก็ขึ้นรถไปกับเขาไหมอืมอ่าแต่ว่าคีย์มันคือโดนคนมาร้องเพลงให้คนมากางแล้วมันสบายใจอย่างที่บอกอะว่าเลือกสบายใจใช่ป่ะแล้วชอบสุดคือตอนที่แก้ตัวให้ ถูกต้องเหมือนกันอันเนี้ยโชใช่ว์ชัดเจชนว่าเทอบสุดเลยใจอืมแล้วใช่รใช่วมถึงว่าในความโบ๊ะบะในการทุกอย่างที่จะใส่ให้มาเต็มในความเป็นคอมเมดี้อ่ะมาเต็มหมดแต่ในดีเทลของความเต็มอ่ะมันก็ไม่ได้เอาแต่ขำอย่างเดียวไงอืมเออแหมเบิร์ d เดย์ต้องมีธีมมาถึงแต่ละคนเป็นยังไงคือมันมีความดีเทลเล็กๆในความขำแต่มันก็เป็นการสร้างซิ t u เ t ชันให้อารมณ์ความรู้สึกของตัวละครสองตัวเนี้ยมันโตไป แล้วก็นั่นอืมแหละอย่างที่พี่ปอนบอกใส่ตัวสร้างปฏิกิริยาเข้ามาอย่างเงี้ยอืมตอนแรกนึกว่าใครพูดด็อกเตอร์หรือพี่ปอนไม่รู้ว่าเฮ้ยไม่ใช่บอกออกไปแล้วยินดินทาอยู่นะเราก็ยังคิดว่าจะไปมุกนั้นซึ่งจริงๆแล้วอืมถ้าเป็นมุกนั้นน่ะก็อาจจะแบบมีความไม่ได้ใหม่เอาอืมแต่ออกมาเอาเฮ้ยเอาแบบนี้เลยเว้ยแล้วมาแบบ British Royal บ เอ British อ Royal ซึ่งมันถูกปูมาแล้วตั้งแต่ตอนที่แว้นมอเตอร์ไซค์มาจอด แล้วก็เอาคู่หนึ่งมาคุยแบบอุ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยถ้าเป็นเรื่องอื่นนะเราจะรู้สึกโหโคตรจับวางเลยว่ะแหมลงรถอืมมาปุ๊บประโยคนี้มาอะไรเงี้ยแต่พอเรื่องนี้มันโบ๊ะบะอะมันก็เลยแบบอืมก็วางกันไปตรงๆอย่างนี้แหละมันก็ได้เหมือนกันฮะประมาณเนี้ยจังหวะมาดูแบบว่าคอมเมดี้ลูกทุ่งเออคอมเมดี้เอลูกทุ่งจะอโผล่ก็โผล่มามันก็ได้ของมันไม่ต้องมาแบบแหมจับวางให้รู้สึกแบบตัวละครจะต้องละเมีรู้สึกด้อยยดอะค่าไรอย่างเงี้ยอืมมันมีลูกละเมีอืยดมีแต่มว่าจังหวะโบ๊ะบะมันก็ต้องแบบคอมเมดี้ลูกอืทุ่งอ่ะต้องมา ม ถูกแล้วแบบให้ตัวพี่ไลออนเข้ามาแบบจัดหรูมาเลยขอแต่ง British งาน Royal เออซึ่งนิววีเล่นดีนะตอนที่ถูกขอแต่งงานอ่ะในแววตาก็มีความรู้สึกนะไม่รู้สึกอะไรเลยนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึอืมกแบบว่าไม่อยากอยู่ในซี t u เ t ชันนี้ด้วยนะมันเป็นความสั่นไหวทางอารมณ์บางอย่างที่รู้สึกได้ว่า complete แล้วแหละวันนี้คือมันคอมพลีทใช่อะไรสักอย่างอืมแต่รู้แหละว่าแววตาอย่างเงี้ยไม่ได้เซย์เยสแต่อืมมันอืเป็นมอะไรบางอย่างซึ่งใช่เล่ใช่นได้ดีใช่เลยส่วมันนพี่มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขารอคอยที่ปอนพูดแหละสิ่งที่เขารอคอยและคาดคอยมันมาถึงความจริงแล้วปุ๊บอืมเขามาคุกเข่าขอแล้วเนี่ยมันตั้งคำถามนะตัวละครตั้งคำถามว่าสรุดแล้วต้องการแบบนี้จริงหรือเปล่าอืมจังหวะนั้นน่ะอืมแล้วก็ไม่ได้ทิ้งซีนคอมเมดี้แบบหยิบกระเป๋าเพื่อนพี่รู้ได้ไงว่าหนูจำไม่ได้สิพอเพื่อนมาบอกเดี๋ยวกูอืซื้อใหมม่บึ้ง อืเออม คือถ้าเกิดฟังไปธรรมดา อืมก็จะไม่ขำแต่นี่คือแบบจังหวะปล่อยอย่างเงี้ยมันได้ไงอืมอืมประมาณนี้แหละก็ประมาณนี้ดีไหมครับทุกคนเราสามคนก็ใช่ก็มีประเด็นให้พูดได้คุยกันแต่ว่าอืมีพื้นมที่ว่างอีกมากมายให้พวกเธอมาพูดมาคุยกันกับพวกเรานะจ๊ะใช่ฝากด้วเราชอบอ่านยนะจ๊ะคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้อืคลิปมนี้ก็ได้หรือว่าเธอจะเอาคลิปเราไปทำอะไรแบบไหนยังไงก็ได้แล้วแต่เธอเพียงแต่ว่าติดแฮชแท็กให้หน่อยว่าปากกินชาแนลไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับฝากนิดนึงเราจะได้ไปพูดไปคุยใช่กันในทุกตามช่องทางไปอ่านที่เธอไปอืมพูดคุยกันนะจ๊ะ เอาล่ะวันนี้พวกเราสามคนต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนมาใช้เวลาร่วมกันกับพวกเรานะครับขอบคุณมากกว่านั้นคือทุกการสครับนับสนุนนะจ๊ะสแกนได้อืมเลยสแกนได้อืมเลยสแกนได้เลยนะครับหรือว่าการกด subscribe ไลค์หัวใจแชร์ก็เช่นกันนะครับขอบคุณที่ช่วยค่าซูมให้กับพวกเราถูกต้ออืมงเพิ่งจะจ่ายไปเลยวันนี้ปุ๊บปุ๊อย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณไปยัง GMMTV มากๆนะครับครัสำหรับเป็นบคอนเทนต์ต้องบอกว่าอะไรเป็น hub of content เลยเนาะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคืออืมแบบว่าคอนเทนต์ที่ดีมาจาก GMMTV เยอะแยะมากมายนะครับฝากไปดูใช่ได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ้า เอาละครับวันนี้พวกเราสามคนลากันแล้วจริงๆเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามกันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายตึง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 